ทุกๆเดือนธันวานะคะที่จังหวัดอุดรธานีของเราเนี่ยจะมีงานประจำปีก็จะมีขบวนแห่สิงโตและมังกรนะคะนี่แหละค่ะเขาจะมาไหว้กันอยู่หน้าร้านเราเลยนะคะเขาก็จะมีพิธีต้นกันนะคะนี่เป็นงานประจำของการศาลเจ้าปู่ย่าจังหวัดอุดรธานีนะคะ เป็นงานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองบ้านเมืองของเราค่ะทุกๆปีจะมีงานแห่สิงโตแบบนี้นะคะ ตอนนี้นะคะเขากำลังเต้นทำความเคารพให้กับหมู่บ้านนะคะ ก็จะมีโตะไหว้โตะอะไร ส่วนมากเป็นงานร้านเก่าแก่ค่ะ ที่จะมีงานอะไรแบบนี้นี่นะคะจะมีองค์สิงโตอยู่4 องค์ค่ะสีสันสวยงามมาก มันก็จะมาเต้นนะคะ จะมีเสียงจังหวะกลองทุกคนก็จะเริ่มเข้ามาไหว้กันเลยนะคะอันนี้ทีละคนค่ะ อันนี้คือการเป็นนักข่าวภาคสนามกันเลยนะคะเนี่ยเสียงคือตีกันไปหมดทั้งเสียงกลองเสียงประทัดเสียงคนเสียงแม่ค้าเสียงนักภาคข่าว